เกตัวนี้เป็นที่ Subaru Forester มั้งผมมีนะอันนี้สถาปนิกที่นะเป็น Power Steering ปั้นสุ่มหม้อนะลองสถาปนิกหม้อลงยิงสถาปนิกเสียแล้วนู้นอ่ะเขาจะเสร็จตัวนี้เบิร์ดเสร็จพอดีนะบอลไหลเราดีไอ้ยังไม่เป็ดดังค่อยปั้นยิงที่ใช้เลยนะรอตัวตุ้งปั้นแต่ดึงเอาหมอมานะพอพอดีนะพอเสร็จปั๊มเดินไหลเลยคนใช้ดึงมาเดี๋ยวก็ปั๊มต่อที่ไฟต่อไหลดึงจะเท้าชักขึ้นเลยโดยพอดีตัวนี้ก็เนี่ยSubaruต้องSubaruขนมเอา BMW engine ตั้งตรงตาว่าอะไรดีคาร์บิเนอร์อะไรเป็นพอเสร็จปั๊มมานี่เผาได้มั้ยเผาขึ้นมั้ยสถาของหลวงดีไงพี่แปนจะได้บางหลวงสักโลได้บ้างน้อยบางวันจะใช้เลยสโลแกนฮีเบลพลลังฮีขาวฮีงามเขียวเธอแค่ยังกริบแต่บุกใหญ่มากว้าวเจ๋งที่มาเผาเลยเอาสถาบุตรตายดีไปไม่ได้บางวันจะใช้เลยบางวันจะเกี่ยวฮีเผลมาสานี่ขึ้นไว้อะว่า14 mm มาเบลที่หมอต้นไว้อะฮะ14 mm นะข้าเดียวฮีหมดสอบอยู่แล้วลองก้อนใส่คลิปข้อมังเดินจ้างมันจ้างสอบอยู่นะนั่นไปซะมันขายตัวเอาว่าเสียแต่มังสกิลมาเอาเยอะว่าเสียแล้วฮะโอเคฮิปแปนซ้อมเลยนี้มั้งซ้อมเลยทุ่มตัวอีกว่าว่าซ็อกเก็ตแต่ต่อถอดซ้อมเลยนี้มั้งซ้อมเลยทุ่มตัวแล้วไม่ได้เนี่ยส่งมาเพลเลยใช่ได้ต้องเอาไปหลายเด้งสถาทักสอบเด้งไอ้ไปนอมลูกปีว่า BMW น้อยอ่ะโอเคจังหวะผัดออกมาไปสถาเป็น ITF ดังเราเด้งเนี่ยพอสแรงประมาททักถอดเด้งยังไงมาคุดูไปนี่มาอันโลยทักคลิปแต่งชันฟ้าเด้งขาดextend ตัวนี้นึกว่าพลาขดมหมายอันนี้มา14 mm ก็มาเป็นยังไงตัวละเอียดนี่โอเคบุกเบิร์ตเม็กยินดีอาดาลนะก็ค่อยฮะค่อยถุงเบอร์ดังพันมาเราเกี่ยมาเกี่ยน้อยจังอ่ะวังมุลงวังเบอร์กว่าวังเห็นไหมแต่เราเดินช่างอันนี้ทักซิเซ็ตเลยใช่ไหมเกมหมดแล้วบทที่ตายกุยด้านนี้ตัวเกย์เลยขัดต่อตัวพวกนี้แต่เว้ยขัดหลักที่เบียงงาเกยแล้วแล้ว
hoa gà mà sao lại đừng đó nghe đừng trong chỗ cái mà đừng mà rồi kịp lấy thế một con bao bột tàu bò đây rồi cái con trắng dẹm chip xe này đèn trắng battery charging check rồi đâu 오, 시아나 송감에 배터리 볼테이지 테스트나. 오케이, 만타이. 나 스타트 링마. mấy tang poloi sorry. Chẳng sọp cái đấy. À. Chẳng sẵn cái là lên tay. Vẫn mà lại nấu giọt ta kia ốp kìa dừng lái xong phải thật phát triển quá udah nih Subaru mah V9 2009 model Gantian. Ya, sini lah. Namanya. Bye bye.